สัญญาณราศีภาษามาซิโดเนีย Хороскопски знаци. Македонски јазик. ราศีเมษ Овен. ราศีพฤษภ Бик. ราศีเมถุน Близнаци. ราศีกรกฎ Рак. ราศีสิงห์ Лав. ราศีกัน Девица. ราศีตุล Вага. ราศีพิจิก Скорпија. ราศีธนู Стрелец. ราศีมังกร Јарец. ราศีกุม Водолија. ราศีมีน Риби. อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Не заборавајте да се претплатите на нашиот канал.